สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอเคครับวันนี้เรามีพี่เอิร์ด2มาแนะนำไฮโซที่2กีตาร์ไฮโซแห่งยุคอาริสติดิสไหนเขาบอกว่าเนี่ยมีเนี่ยพอเราทำคลิปที่แล้วเนี่ยก็เจ้าของแบรนด์เจ้าของ Aristides CEO คุณพาสกัลเขาก็ไปดูคลิปมาแล้วเขาก็เนี่ยส่งคลิปมาให้เราคลิปหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเป็นคลิปชมหรือคลิปอะไรแล้วเรามาดูพร้อมกันนะครับผมเนี่ยครับ pronouncenames.com Aristides คือมึงจะบอกว่า Aristides มึงจะบอกว่ากูพูดชื่อแบรนด์มึงผิดใช่ไหม ก็ด้วยความผิดพลาดทางภาษาเนอะก็งี้แหละจริงๆมันมีชื่อว่า Aristides โอเคมันเป็นภาษาอะไรนะสเปนไม่มันเป็นก็บอกว่า original นี่ไงเนี่ยคิดมันบอก original คือกรีกเว้ยแปลว่าอะไรวะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ช่างมันเถอะไปมาอยู่กับโปรดักต์ของเรากันดีกว่าโอเคครับผมวันนี้เรามี Aristides ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ตัวนี้เป็นรุ่น T0R ครับผมเป็นทรง Telecaster เป็น T0R ก็หน้าตาเหมือน Telecaster ครับPick up configuration ก็เหมือนใช่ Headstock ก็คล้ายๆทุกอย่างมันคล้ายไปหมดเลยฝาสวิตช์ไม่เหมือนครับก็คล้ายๆก็อย่างนี้มันไม่คล้ายไม่ได้บอกว่าเหมือนดูสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Aristides เนี่ยมันทำมาจากอะไรก็ให้ไปดูคลิปก่อนใช่ที่มี2ตัวซึ่งเราก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับกับว่าไออาร์เรียมมันคืออะไรคือใครอยากรู้ไปดูครับผมบอดี้เนี่ยเป็นแอเรียมเหมือนเดิมข้างในเป็นแอเรียมแล้วก็เป็นอะไรนะไฟเบอร์กลาสกับคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มไว้ใช่ตัวนี้เป็น raw series นะครับใครอยากรู้ว่า raw series คืออะไรก็ไปดูคลิปก่อนซึ่งบอกเลยว่าสัมผัสของสัมผัสสุดยอดรูปได้ทั้งวันรูปแบบจนเลขขึ้นได้ฮะใช่ครับสุดยอดบอดี้เนี่ยมันจะมีความสโลปขึ้นมาหน่อยมันจะได้ไม่ได้ flat top เหมือนแบบ standard แบบ traditional tele ขนาดนั้นใช่มีความเป็นสโลปทำเป็นกึ่ง arm rest หน่อยมีเบลลี่คัทหน่อยแล้ว neck joint เป็น neck joint ไม่มีครับสเปคแบรนด์นี้คือเขาหล่อเป็นชิ้นเดียวที่ผมเคยบอกไปก็เหมือนเป็น neck true ไกลๆประมาณนั้นอะไรประมาณนี้แหละ neck true ไกลๆประมาณนั้นมาดูสเปคกันเนี่ยจรดหัวยันหางกันเลยเด้อหัวเป็นลูกบิดฮิปช็อตล็อกสายแบบโอเปนเกียร์แบบเปิดเกียร์ก็เหมือนกับตัวของพี่เอิร์ดตัวสีม่วงตัวนั้นนัดเป็นทัสคิวเหมือนเดิมเฟรดบอร์ดเป็นริชไลท์สีดำเป็นริชไลท์อันนี้เป็นดอทสีฟ้ามีลูมินเลสีอะไรไม่รู้สีเขียวแล้วบริดจ์เป็นฮิปช็อตเหมือนกันเป็นฮิปช็อตเป็นฟิกบิดฮิปช็อต6 saddle แบบsaddle block จะไม่ใช่traditional tele ที่เป็น3เสาเป็นตัวทีใช่แล้วก็หนอบเป็นฮิปช็อตรุ่น O-ring ครับรุ่นนี้จะก่อนนิ้วไม่ลื่นเพราะว่ามันมียางหุ้มข้างๆครับสวิชความเงียบเหมือนเดิมก็จะเนิร์ดสมูทหน่อยเนิร์ดสมูทด้านหลังพอร์ตของเมกเหมือนเดิมครับผมเห็นข้างๆพอร์ตเมกเหมือนเดิมทุกอย่างก็เหมือนเดิมเนาะครับก็ส่งกันเป็นแบรนด์นี้ทุกอย่างเหมือนเดิมก็สั่งเปลี่ยนเขาได้นะใครอยากว่าไม่ชอบนี่ไม่ชอบนู่นก็ติดต่อตัวแทนของเราดูแล้วก็ให้เขาติดต่อไปเขาว่าเนี่ยไม่ชอบเปลี่ยนได้ไหมอะไรเปลี่ยนได้บ้างประมาณนั้นแล้วก็มาที่ปิกอัพกับเฟดปิกอัพที่เฟดก่อนเฟดเป็นเฟดสแตนเลสเหมือนเดิมใช่ครับปิกอัพตัวนี้คือซิโมดันแคน STR1 ก็จะเป็นซิโมดันแคนที่มีแรงบันดาลใจมาจากปิกอัพเทเลคาสเตอร์ปี54เป็น Onico 5ส่วนตัวบิดเป็น Jerry Donohue Lead Tele หรือว่า APTL3 JD ครับผมก็เป็น Onico 2แต่เรื่องเสียงเดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยดีกว่าไหมได้ครับเพราะว่าวันนี้ก็คงไม่มีอะไรเยอะนี่ครับผมตรงนี้จะไม่มีโลโก้นะครับเหมือนกับพวกกีตาร์จีนกีตาร์ก๊อปไม่ยอมติดยี่ห้อไม่ใช่ไม่เกี่ยวแล้วไหนในการบ่งบอกว่าเป็นแบรนด์ Aristides มันอยู่ตรงไหน การบ่งบอกมันอยู่ตรงไหนเซตอัพครับเหมือนเดิมครับ Fender Twin Turbo ครับผมกับเสียงคลีก็จะเป็น Fender Twin Turbo แล้วเสียงแตกก็จะเป็น EVH ทุกอย่างเข้า X เดี๋ยววันนี้ผมจะมีก้อนตัวนี้ต่อมันคือHorizon Device นะครับกลับหัวให้ดูก็ตัวนี้ก็เคยลองไปเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับผมใครอยากรู้เสียงเป็นยังไงมันคือก้อนโอเวอร์ไดฟ์เสียงแบบไหนทำอะไรได้ไปดูคลิป Horizon นะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นลิงก์มาแถวนี้แหละผมแค่เอามาต่อเดี๋ยวไว้ตอนลองเสียงแต่ผมอยากลองเสียง Crunch เนี่ยผมชอบลองเทเลก้อนสไตล์แบบทุกสกูมเมอร์
จะได้ฟีลนะ มันจะได้ฟิลแต่ผมจะปิดเกรดปิดโหมดเจนให้หมดคือทำให้มันเป็นแบบก้อนถูก สกรีมเมอ ค ร์ ล้ายๆแบบอารมณ์แบบถูกสกรีมเมอร์ปกติก้อนหนึ่ง ไป โอเคเดี๋ยวลองเสียงคลีนก่อน ลองเสียงคลีนกันดีกว่าไป เริ่มจากตัวบีทแล้วกันตัวบีทเป็นอะไรเจอรี่โดนาฮิลสมุดอังกฤษเดี๋ยวผมอยากลองทำพวกโทนครันช์กับมันดู
มีความเป็นเทเลสูงมาก เทเลปิกอัพเขาก็บอกเลยว่าเรฟเฟอเรนซ์มาจากเทเลปี54ใช่มันเป็นความเป็นเทเลสูงมากมากจริงๆนี่ไม่ได้เล่นเพราะว่าเวลาคุณจับทแวงปุ๊บเสียงทแวงได้ใจแควกความแควกมันมีความแควกซึ่งมันชัดเจนเลยเกินเทเลนี่แหละเทเลแคสเตอร์มันต้องอย่างเงี้ยไม่เชื่อมันจะปีกผสมนะได้ดูแควกมันจะมีความแควกมีความเหน่อความที่มันแบบด้วยระยะห่างปิกอัพมันเยอะมันจะมีความแบบความพังของเฟสความต่างของเฟสตัวเน็กเอาจริงๆย่านโลจะอมนิดนึงแต่ย่านไฮคือเทเลใช่คือผมลองกีตาร์ตัวนี้ผมหลับตาเล่นถ้าไม่คิดว่ามันคือไอ้บรอฟินิชอะไรพวกนี้มันก็คือเทเลตัวหนึ่งฟังแต่เสียงเทเลมันก็คือเทเลตัวหนึ่งก็เป็นเทเลที่แบบคือจริตเทเลอ่ะคือตาที่มันเป็นจริตเทเลมันก็เป็นอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยปิกอัพบิดสิที่มันแข็งพุ่งแรงแควกก็เนี่ยเทเลใช่ถ้าใครเล่นสแตนดาร์ดตัวนี้อยากพูดถึง Saturn Block มากส่วนตัวผมเป็นคนชอบ Saturn Block แบบ traditional เทเลใช่ตัวนี้จะเป็นบล็อกแต่เดิมความรู้สึกของการเล่นเนี่ย Attack แน่นอนคือถ้าเป็น traditional เทเลไอ้3เสามันจะรู้สึกว่าหัวมัน rounding กว่าตัวนี้หัวมันจะปล่อยใช่แหลมๆหน่อยแข็งหัวมันจะ Attack แข็งเสียงจะตันก็เป็นธรรมชาติของบล็อกเทเลครับไม่ใช่บล็อกเทเลบล็อกเซดเดิลถ้าเป็นแบบเป็นเหล็กทับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นแบบ3เป็นแบบ3เสาเทเลปกติก็ได้เสานึงผมจะชอบตั้งแบบเทเล3เสามากกว่าก็มันเป็นต้องบอกว่าการนิยามการที่เราชินกับซาวด์เทเลแคสเตอร์มันก็ต้องชินกับซาวด์ที่มันเป็นออริจินอลเนาะมันก็แล้วแต่อันนี้บางคนเขาก็คอมเพลนนะครับว่า3เสาเนี่ยมันตำแบบเวลาคุณทำปามิ้วมันตำแบบเรียกว่าอะไรส่วนเนี้ยตำประมาณอุ้งมือก็มีเหตุผลหนึ่งคือเวลาตั้งอินโทเนชันตั้งอินโทเนชันตั้งแอคชั่นมันตั้งยากเพราะว่ามันด้วยการที่มันเหมือนว่าเสาอันนึงต้องตั้งของสองสายมันก็เลยแบบมีความจุกจิกยุ่งยากมันก็เลยจะต้องแบบยอมเพี้ยนนิดนึงเพี้ยนหลักเซมิโทนกันนิดนึงเพื่อแลกว่าให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดทั้ง2สายที่มันพาดอยู่บนซัดเดิลนั้นอะไรประมาณเนี้ยมันลองกับไฮเกนกันดูไหมเจนปะวะโมเดิร์นต้องเจนอยู่โมเดิร์นดีวะโมเดิร์นดีวะเจนปะวะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกับเสียงไฮเกนก็เหมือนเดิมที่เราใช้ทุกก็คือ EVH Blue Channel 50 วัตต์ไปส่วนตัวเราชอบบิดปิกอัพมากเลยผมเมื่อการที่เป็นปิกอัพมาริโค2ด้วยเนาะครับย่านไฮมันจะโดนลดทอนมันเนยแล้วเหมือนเอาพูดจะโลกว่าด้วยมันเลยรู้สึกดูพอดีหน่อยต้องบอกว่าด้วยความที่ปิกอัพบิดเทเลเนี่ยสแตนดาร์ดของมันเนี่ยปิกอัพบิดเทเลทั่วไปเอามันจะเยอะกว่าสแตทใช่พอมันโดนลดทอนย่านแหลมขึ้นมาหน่อยมันจะแบบมันไม่ได้แบบมันจะไม่ได้พุ่งแหลมทิ่มแทงขนาดนั้นมันจะรู้สึกเข้าที่เข้าทางแต่ขณะเดียวกันปิกอัพตัวเน็กเป็นอาริโค5ซาวโดดกว่าตัวบิดเยอะเลยแต่ว่าก็ยังมีความอมของความด้วยกันความอมการที่มันเป็นปิกอัพตัวเน็กกันเนาะครับที่มันอยู่ห่างจากบิดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เวลาผสมใช่ไหมเวลาทั้งเวลาเราผสมทั้งการเล่นเดี่ยวด้วยใช่ก็ประมาณนี้แหละก็ปิกอัพเป็นการเลือกปิกอัพที่ดีแล้วก็แมทชิ่งกับฮาร์ดแวร์ก็โมเดิร์นดี
ใช่เอาจริงๆผมชอบนะด้วยความที่ว่าหลับตาเล่นมันก็รู้ว่ามันเป็นเทเลคาสเตอร์แต่ว่าเสียงมันจะแบบไม่ได้สแตนดาร์ดเทเลอะไรประมาณนี้ค่ะอาจจะเพราะการเลือกฮาร์ดแวร์เช่นแซดเดิลอะไรอย่างงี้ด้วยวัสดุที่ทำด้วยแล้วก็การแมทชิ่งปิกอัพที่มันแปลกๆหน่อยใช่ครับประมาณนั้นเพราะว่าเขาเลือกปิกอัพแบบตัวนึงชุดนึงตัวนึงมาอย่างอีกชุดนึงอะไรอย่างนี้แต่การันตีครับเล่นคลีนได้อย่างที่เราลองไปเล่นคลีนดีเลยแหละดีครับตัวเอาท่านพูดถึงเล่นคลีนตัวนี้ดีกว่า2ตัวที่เคยรีวิวมาแน่นอนหมายถึงคลีนแบบทั่วๆไปตีคอร์ดเพราะฟุ้งฟิ้งหวานแหววอะไรประมาณนี้นะแน่นอนอย่างที่รู้กันมันเป็นซิงเกิลคอยมันเหมาะกับการทำอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่ได้แรงปิกอัพก็ไม่ได้แรงเท่ากับตัวนั้นด้วยใช่ตัวนั้นปิกอัพจะออกแบบโมเดิร์นจ๋าไปเลยแต่ไฮเอาพุทไปเลยแต่สองตัวนั้นไม่ไฮพุทสองตัวนี้เป็นแบบเป็นโลเอาพุทเป็นวินเทจเราเป็นซิงเกิลคอยด้วยครับฉะนั้นมันจะแบบรู้สึกว่าเนี่ยซาวประมาณเทเลแคปเตอร์เล่นเทเลต้องซาวประมาณเนี้ยใช่ถ้าอยากได้เทเลที่แปลกใหม่ไปในนิยามของความโมเดิร์นก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่โครงสร้างเลยก็เหมือนกับตัวนั้นที่เล่นนะครับตรงนี้ก็ทำมาได้ดีเหมือนเดิมว้าวของเขาทุกอย่างแบบออกแบบการเว้าการอะไรค่อนข้างจะออกแบบมาให้เข้ากับสรีระมนุษย์ซึ่งถ้าเทียบกับเทเลปกติแล้วที่มันจะดูตันเหลี่ยมๆไปหมดเลยใช่ตรงนี้เพิ่งพูดถึงว่ามุมเขาเนี่ยเขาแซนดิ้งให้มันมนมากตรงที่ว่าถ้าคุณลองมองเฉียงๆเนี่ยคุณจะเห็นเหมือนแบบมิติมุมของมันเลยใช่มันจะโดนโค้งเข้ามาเยอะมากแต่ไม่ได้เป็นเบลลี่คัททำให้มันไม่แบบเนี่ยขู่ไปก็ไม่เจ็บเดี๋ยวติดที่ใคร คือเนี่ยกระแทกซี่โครงอะไรก็ไม่เจ็บไม่อัดซี่โครงวางแขนเล่นก็สบายวางแขนเล่นสบายสำหรับตัวนี้สนนราคาที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ119,000ครับผมก็ประมาณที่ Yes Guitar ที่เดิมก็ตัวราคาก็ไล่ๆกับ2ตัวที่ผ่านมาครับผมไล่ๆกันต่างกันนิดๆหน่อยตัวนี้ยังเป็นราคาปีที่แล้วอยู่นะครับเพราะเราสั่งปีที่แล้วก็เลยเป็นราคาปีที่แล้วแต่ถ้าสั่งปีนี้ก็ราคาแพงขึ้นใช่ครับประมาณนั้นเนาะก็รู้สึกจะ10หรือ 15%ลองสอบถามตัวแทนอีกทีนึงก็ลองอยากได้สเปคประมาณนี้ถ้าทำAristides แล้วก็รอ8ถึง10 เดือนรอ8ถึง10 เดือนก็ตีเลยง่ายก็ปีนึงแหละก็คัสตอมดีๆตัวนึงคัสตอมดีๆตัวนึงก็ปีนึงกันอยู่แล้วตอนนี้ของยังอยู่ที่ร้านนะครับอยากลองรีบไปลองก่อนที่จะขายออกแล้วออกเลยอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับว่าต่อให้เป็นตัวแทนเนี่ยก็ต้องสั่งไปรออยู่ใน waiting list ของเขาพูดง่ายก็คือว่าถ้ามันขายออกก็ออกแล้วออกเลยไม่ได้มีแบบของตั้งโชว์ประจำอยากลองก็รีบไปสัมผัสโอเคครับผมสำหรับ Aristides ตัวนี้ Aristides ตัวนี้คงหมดแล้วก็คงหมดแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ